เจอกัน EP ที่2กับตุ๊กตาประกอบคอม EP ที่1ตุ๊กตาเลือกเคสกันไปแล้วเนาะและ EP นี้เขาจะมาเลือกมอเตอร์บอร์ดกันเนาะและมอเตอร์บอร์ดที่ตุ๊กตาเลือกก็คือแต่ว่าก่อนอื่นตุ๊กตามีความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์บอร์ดอยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนไปเบิ่งกันก่อนเนาะแล้วเขาค่อยมาเฉลยว่าตุ๊กตาเลือกเป็นมอเตอร์บอร์ดตัวใดไปกันเลยเฮียน IT กับตุ๊กตา QT มื้อนี้เรามารู้จักกับมอเตอร์บอร์ดหรือว่าเมนบอร์ดกันซึ่งว่ามันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะมันเป็นตัวคอนเนคส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์หน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวแจกจ่ายพลังงานจาก power supply ไปให้คอมโพเนนต์และยังเป็นตัวกลางที่ช่วยให้คอมโพเนนต์ต่างๆสามารถสื่อสารกันได้นํอย่างเช่นว่าช่วยให้การ์ดจอสามารถสื่อสารกับ CPU ได้ช่วยให้แรมสามารถสื่อสารกับ CPU ได้แบบนี้เนาะและในปัจจุบันนี้มอเตอร์บอร์ดก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อและเขาจะเลือกรุ่นใดแบบใดให้เหมาะกับเฮาเนาะมื้อนี้ตุ๊กตาจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ทุกคนได้เข้าใจและเลือกซื้อให้เหมาะกับตัวเองหลายขึ้นอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปเนาะเฮาไปพักเบิ่งสิ่งที่น่าสนใจจากสปอนเซอร์เฮาก่อนดีกว่าไปกันเลยอ้าวยังไม่มีสปอนเซอร์ทุกคนเขาเห็นแล้วเนาะอยากมาสนับสนุนรายการเขากะติดต่อมาได้เด้อเนาะเดี๋ยวขึ้นคอนแทคให้อยู่นี่เด้อต้องเป็นอย่างเนาะว่ามีสปอนเซอร์จะกะว่าเป็นอย่างคนเบิ่งกะให้กำลังใจอ่ะเนาะเดี๋ยวสปอนเซอร์ก็มาเองอะไรเนาะเป็นว่าเขาเข้าเรื่องของเขากันต่อดีกว่าเนาะปัจจัยในการเลือกมอเตอร์บอร์ดเนาะกับคำนึงอยู่3อย่างหลักๆที่เขาต้องรู้เนาะก็คืออันที่1กับแมน form factor เนาะ form factor คันว่าให้เข้าใจง่ายก็จะประมาณแบบว่าขนาดเนาะขนาดของมันก็จะมีหลายขนาดน้ำกันเนาะก็จะมี MATX ก็จะเป็นบอร์ดขนาดน้อย ATX ก็เป็นบอร์ดขนาดกลางหรือว่าบอร์ด standard แล้วก็ EATX ก็จะเป็นบอร์ดขนาดใหญ่แล้วก็มี ITX เนาะแต่ว่าตัวนี้คนก็จะบ่นิยมใช้กันหลายเนาะแล้วก็ความแตกต่างเนาะก็บ่ได้แตกต่างอย่างหลายต่างแต่ว่า MATX ก็เป็นบอร์ดขนาดน้อยใส่คอมโพเนนต์ได้น้อยแล้วก็ EATX ก็จะเป็นบอร์ดขนาดใหญ่สามารถใส่คอมโพเนนต์ได้หลายก้อนซึ่งว่าคอมโพเนนต์ที่หมายถึงนี่ก็จะประมาณว่าสามารถใส่แรมได้หลายขึ้นแล้วก็มีสล็อต PCI หลายขึ้นแบบนี้เนาะและข้อที่2 chipset ซึ่งตัวนี้จะบ่งบอกถึงฟีเจอร์ของมอเตอร์บอร์ดเช่นว่ามอเตอร์บอร์ดของ ASUS ใช้ chipset ของ AMD ตัวอย่างว่า AMD B550 แต่ในขณะเดียวกันมอเตอร์บอร์ดของ MSI ก็ใช้chipset ของ AMD B50 เช่นเดียวกันเนาะซึ่งความแตกต่างก็คือว่าเราจะสามารถใช้แรมได้รุ่นใดแบบใดและหลายซ้ำใดกับพอร์ต USB เนาะมีจักอันและก็รุ่นใดคือแบบว่า 2.0 บอ 3.0 บอแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆที่แตกต่างกันเนาะคันแบบเสียงยกตัวอย่างกับบ่ฮู้สิเข้าใจบ่แล้วยกตัวอย่างประมาณว่าอันนี้แม่นรถเบนซ์เนาะอันนี้แม่นพากานี่อาจจะเป็นเบนซ์ S-Class เบนซ์ S-Class กับพากานี่เนาะซึ่งว่าความแตกต่างกันเนาะอันนี้เนาะคือต่างกันเลยแต่ว่ามันจะมีอันที่ว่าไส้คือกันก็คือจักรพอสิเข้าใจบ่ออกมาสิเข้าใจง่ายขึ้นเนาะและข้อที่3 socketตัวนี้จะบ่งบอกถึงว่าเราสามารถใส่ CPU รุ่นใดได้แน่ยกตัวอย่างเนาะ socket ของ AM4 เนาะจะสามารถใส่ได้กับ CPU ของ AMD แต่บางรุ่นเนาะกำกับว่าบางรุ่นแต่ว่า socket ของ AM4 จะบ่สามารถใช้ได้กับ CPU ของ Intel เข้าใจป่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกเนาะปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบ3หูปลั๊กเสียบ3ตาหูปลั๊กเสียบ2ตาจะเอาปลั๊กเสียบ3อันไปใส่สินะมันก็บ่ได้เขาจะว่าได้หักออกทุยมันบ่ได้เนาะแต่ว่าใส่กับซ็อกเก็ตบ่ได้เนาะจะเป็นเสียบตัวกับฮักเอาเนาะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังหวังว่าทุกคนสิเข้าใจเนาะและนี่ก็คือ3อย่างที่ต้องฮู้ก่อนเลือกซื้อมอเตอร์บอร์ดนั่นเองเนาะไผที่ว่าฮู้3อย่างนี้แล้วเนาะก็สามารถไปเลือกซื้อคอมโพเนนต์ให้เข้ากับมอเตอร์บอร์ดและกับความต้องการของตัวเองได้แบบตรงจุดนั่นเองหรือว่าไผที่ว่ามีคอมโพเนนต์อยู่แล้วเนาะก็เอาไปเลือกซื้อมอเตอร์บอร์ดเพื่อให้เข้ากับคอมโพเนนต์ของตัวเองได้เช่นเดียวกันและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะหรือไผอยากจะฮู้ลึกๆลงไปกว่านี้เกี่ยวกับมอเตอร์บอร์ดอีกก็คอมเมนต์มาได้ตุ๊กตาจะได้อัดคลิปให้ต่อไปนั่นเองเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบายโอเคทุกคนมากันต่อเนาะหลังจากไปเอาความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์บอร์ดกันแล้วเนาะมาเฉลยกันเลยดีกว่าว่าตุ๊กตาเลือกเป็นมอเตอร์บอร์ดตัวไหน
ตุ๊กตาเลือกเป็น ASUS X570P Form Factor ATX และกะ Chipset X570 และกะ Socket AM4 ของ AMD นั่นเองเนาะทุกคนลองเดาเบิ่งว่าตุ๊กตาจะใส่ CPU ตัวใดคอมเมนต์มาได้เด้อเนาะส่วนฟีเจอร์อื่นเนาะนี่เลยสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นด้วย M.2 เพื่อ SSD ของเฮาและกะ PCIe เนาะจะเป็น 4.0 และกะ USB 3.2 นั่นเองส่วนฟีเจอร์อื่นๆทุกคนไปหาเบิ่งได้อยู่ ASUS เด้อเอาเป็นว่าตอนนี้ตุ๊กตาตื่นเต้นอยากประกอบใส่เคสกันแล้วพร้อมหรือยังเข้าไปประกอบใส่เคสกันเลยประกอบแล้วสำหรับสิ้นส่วนทำอิฐของเฮาเนาะกับมอเตอร์บอร์ดเนาะตื่นเต้นเริ่มสิเปลี่ยนทางแล้วน้อยนึง และอีพีต่อไปเนาะเราจะมาประกอบในส่วนของ CPU อย่าลืมทวยมาเด้อเนาะมาทุกท่านจะใช้ CPU ตัวใดเนาะแต่ว่าอีพีนี้ไปก่อนเด้อทุกคนแล้วเจอกันอีพีหน้าบ๊ายบาย